Okay, so we are live สวัสดีครับทุกคนครับก็ตอนนี้เราไลฟ์อยู่กับคุณเอริกชางนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายคุณเอริกชางแต่แนะนำให้เพื่อนเข้ามาวันนี้จะคุยเรื่องการเงินนะครับซึ่งคุณเอริกชางมาจากฮ่องกงครับเป็นเพื่อนผมเป็นหนึ่งในแบร์ทีมแบร์คุณแบร์นะครับแล้วก็เหมือนกับว่าเขาทำงานกับหนึ่งในที่ปรึกษาพ่อรวยกับโรเบิร์ต Kiyosaki ทอมวิลไรท์ด้วยนะครับแล้วไม่ใช่แค่นั้นครับคือเขาเป็นทำอยู่ในอาชีพนะครับด้านบัญชีด้านภาษีเนี่ยมามากกว่า24 ปีนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายแต่ทักทายเชิญเพื่อนเข้ามาวันนี้เราจะคุยเรื่องโควิดซีรีส์นะครับเรื่องเกี่ยวกับการเงินนะครับแล้วประเด็นคือในยุคนี้เนี่ยแน่นอนครับมันจะมีคนแบ่งออกเป็น2ประเภทครับผมพยายามจะโปรโมทวิดีโอให้คุณค่าคนเยอะๆนะครับแต่มันจะมีบางพวกนะครับมาวิจารณ์ไร้สาระบอกให้ฟรีจริงหรือเปล่าทำไมคุณโรบี้ตัวใหญ่คือประเด็นคืออย่างนี้ครับคือให้ฟรีหรือเปล่าไม่รู้ครับแต่กูโคตรให้เลยตอนนี้ไม่รู้จะให้ยังไงละให้มากแล้วจะมีแบบอะไรมากกว่านี้อีกส่วนคนที่มันยึดติดกับเรื่องนั้นนะครับผมกล้าฟันธงเลยครับวิกฤตนี้มึงตายแน่นะครับมึงไปไม่รอดแน่ๆนะครับซึ่งโอเคครับก็ไม่เป็นไรครับเพราะเราไม่สามารถช่วยทุกคนได้ผมพูดตรงๆนะครับแล้วสิ่งนี้เนี่ยมันไม่ได้เหมาะสำหรับทุกคนนะครับคือผมเนี่ยทำงานตั้งแต่เช้าผมเพิ่งเสร็จนะครับเพิ่งเสร็จสัมมนาแล้วผมโดดเข้านี่เลยผมทำงานผมรู้ว่าผมช่วยเหลือคนมากกว่าคนหลายๆคนนะครับที่ทำทั้งชีวิตด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นในที่นี้เนี่ยก่อนวิจารณ์พยายามดูก่อนนะครับก่อนที่จะวิจารณ์คนพูดไร้สาระหรือมาพูดต่อหน้าก็ได้ครับจะโชว์ให้เห็นเกิดอะไรขึ้นคือสิ่งที่วันนี้เนี่ยอยากจะแชร์มากกว่าคืออยากจะเชิญคุณเอริกเนี่ยนะครับมาแชร์แล้วก็พูดถึงนะครับพูดถึงเขาเรียกว่าพูดถึงการเงินเพราะมีคนนี้เห็นได้ว่าการเงินสำคัญมากๆในตอนนี้นะครับโดยเฉพาะการเงินของเจ้าของธุรกิจหลายๆคนเนี่ยแล้วคุณเอริกคือผู้เชี่ยวชาญด้านนี้นะครับคือแกมาจากหนึ่งในประเทศที่เป็นประเทศที่การเมืองคือเวลาพูดถึงการเงินเนี่ยเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยนะครับตอนนี้ปัจจุบันก็คือสิงคโปร์แต่ตอนนี้คือคุณเอริกมาจากฮ่องกงนะครับเพราะฉะนั้นในที่นี้เนี่ยถ้าคุณพร้อมนะครับถ้าคุณพร้อมพิมพ์คำว่าพร้อมเข้ามาครับพิมพ์คำว่าพร้อมเข้ามานะครับพิมพ์คำว่าพร้อมเข้ามานะครับถ้าพร้อมนะครับพิมพ์คำว่าพร้อมสวัสดีครับคุณเลนสวัสดีครับถ้าพร้อมพิมพ์คำว่าพร้อมเข้ามานะครับแล้วเราจะเริ่มกันนะครับโอเคตอนนี้เนี่ยนะครับโอเคสวัสดีครับคุณอ้อนนะครับขอบคุณมากครับคุณบุรีโอเคนะครับตอนนี้เนี่ยคีย์คืออย่างนี้ครับคือถ้าพร้อมพิมพ์คำว่าพร้อมเข้ามานะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยโอเคนะครับอย่างที่บอกนะครับคือขอบคุณมากครับคุณหญิงนะครับโอเคตอนนี้เนี่ยผมอยู่กับคุณเอริกนะครับที่คุณเอริกเนี่ยคือใครเดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับถ้าพร้อมพิมพ์คำว่าพร้อมเข้ามานะครับโอเคขอบคุณมากครับคุณอมยิ้มโอเคคีย์คืออย่างนี้ครับคุณเอริกเนี่ยคือนะครับคือนักบัญชีนะครับกับที่ปรึกษาทางด้านภาษีนะครับที่ได้รับรองนะครับจากที่ปรึกษาของคุณพ่อรวยอยู่ในวงการนี้มามากกว่า24 ปีนะครับแล้วก็เป็นผู้แต่งเขียนหนังสือเนี่ย tax treasure map หรือขุนทรัพย์นะขุนทรัพย์ที่ทำให้คุณไปคือขุนทรัพย์ทางภาษีนะครับทำให้คุณสามารถลดภาษีได้อย่างถูกกฎหมายนะครับอย่างแฟร์นะครับแล้วลูกค้าของเขาสามารถประหยัดภาษีได้อย่างน้อย 20-80% นะครับซึ่งถ้าคุณเข้าใจจริงๆเนี่ยคือถ้าถามคนเนี่ยคนรวยจะรู้สิ่งนี้ครับคือถ้าถามคนว่าคือค่าใช้จ่ายอะไรคุณคิดว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่เยอะที่สุดในชีวิตของคุณเนี่ยคือมันคือเรื่องภาษีครับแล้วผมนะครับเป็นคนหนึ่งที่หนึ่งในสิ่งที่พ่อรวยพยายามสอนเนี่ยนะครับโรเบิร์ต Kiyosaki พยายามสอนเนี่ยคือทำยังไงให้เสียภาษีน้อยลงอย่างถูกกฎหมายนะครับแล้วนั่นคือเกมของคนรวยจริงๆนะครับทำยังไงให้เสียภาษีน้อยลงอย่างถูกกฎหมายแล้วประเด็นคือบางคนอาจจะฟังแล้วไม่เห็นด้วยคือผมเชื่ออย่างนี้ครับถ้ากลไกของการทำงานแบบรัฐบาลมันออกมาให้ถูกต้องอย่างแท้จริงเนี่ยผมก็อยากเสียภาษีครับแต่ในเมื่อถ้ามันบอกว่าเฮ้ยงบปีนี้เนี่ยฉันต้องผลาญงบให้หมดเพราะปีหน้าฉันจะได้เท่าเดิมหรือมากกว่าเนี่ยคือกลไกเริ่มต้นตั้งแต่แรกเนี่ยมันไม่ใช่แล้วครับเพราะธุรกิจคือทำยังไงให้ถูกลงแต่กลไกรัฐบาลทำยังไงให้แพงขึ้นซึ่งมันขัดกันครับผมเลยรู้สึกอย่างนี้ครับผมพูดในสิ่งที่ผมรู้สึกจริงๆใครไม่เห็นด้วยผมไม่แคร์ fuck you ผมไม่แคร์จริงๆครับแต่คือวันนี้อารมณ์อันนี้นิดนึงนะครับขึ้นสูงนิดนึงนะครับแต่คือผ
ผมคิดว่าการเงินเป็นเรื่องสำคัญที่สุดคนที่ดูก็โชคดีไปครับคนที่ไม่ดูก็เตรียมโง่ต่อไปเอาตรงๆเลยเพราะฉะนั้นในที่นี้เนี่ยเชิญเลยครับผมจะสัมภาษณ์คุณเอริกนะครับถ้าพร้อมกดหัวใจมารัวๆครับถ้ากดหัวใจมารัวๆนะครับแล้วอย่างที่เราบอกเราไม่ได้ให้ที่ปรึกษาทางด้านการเงินนะครับเพราะนั่นมันผิดกฎหมายแต่เราจะให้แนวทางคุณให้คุณคิดเองได้โอเคเริ่มต้น Eric so I just told that you are a tax you are a tax consultant and you help clients to reduce tax from 20 to 80% legally, and that's the key, legally. And thank you. Yeah, it's the game of the rich, and I really love it because tax is the biggest expense you have, right? And the thing is, a lot of people don't get it. It's tax that's the biggest expense, and that's the rich how they play the game, how to pay tax, how to pay less tax legally. So in times of crisis, can you explain what's happening in Hong Kong first? Okay. Yep. Thank you, Romy, and hello to everyone. And Hong Kong is now in a semi-lockdown situation right now, but we just have confirmed the cases rise over 1,000 yesterday, and all the experts are saying that the situation is very critical right now, and the government is trying to do measures to help to keep the numbers down, and let's see what's will be going. We are still have some serious measures until 23rd. That means around 10 more days to go, and let's see what happens. But the people are still going around. Not very much people, but still people are going around. Yeah. เพราะฉะนั้นผมก็เลยเริ่มถามก่อนครับคือคุณเอริกเนี่ยคือผมบอกว่าให้คุณเป็นที่ปรึกษาให้เจ้าของธุรกิจหลายคนว่าทำยังไงให้เสียภาษีน้อยลงอย่างถูกกฎหมายเนี่ยแล้วคือนั่นคือเกมที่คนรวยเล่นจริงๆครับเพราะค่าใช้จ่ายที่เยอะที่สุดในชีวิตของคุณคือค่าภาษีนะครับถ้าคุณเห็นด้วยพิมพ์คำว่าเห็นด้วยเข้ามานะครับเพราะมันเยอะที่สุดจริงๆนะครับแต่คนรวยทำยังไงให้เสียภาษีน้อยลงอย่างถูกกฎหมายเนี่ยคือผมก็เลยแล้วคุณเอริกมาจากฮ่องกงผมก็เลยถามก่อนว่าตอนนี้ฮ่องกงเป็นยังไงบ้างนะครับคุณเอริกก็บอกว่าเฮ้ยตอนนี้เนี่ยมันเหมือนล็อกดาวน์กึ่งๆเหมือนบ้านเรานะครับล็อกดาวน์กึ่งๆนะครับเมื่อวานนี้มีคนติดเชื้อมากกว่า 1,000 คนนะครับเขาก็เลยพยายามจะทำแบบว่าให้ล็อกดาวน์มันเพิ่มขึ้นแต่คนก็ยังออกจากบ้านอยู่นะครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในฮ่องกงตอนนี้นะครับ so แล้วผมอาจจะถามเพิ่มอีกนิดนึง and what's happening in China do you think the numbers are down or they're lying like just be brutally honest I know you can't say you're Hong Kong yeah thank you I'm in Hong Kong so I can still speak freely for the moment. So what my gut feeling is that the Chinese numbers, it is interesting that you can say that they are lying or they are telling you the truth. Why? Because actually numbers can be manipulated. We all have a saying that numbers don't lie, right? Numbers don't lie. But I would like to add, true numbers don't lie. Yeah, that's the very important part because I figure out that about the confirmed cases, actually the Chinese government, actually they modify the definition of confirmed cases. So that is the reason they have lowered the numbers. But everyone knows about that. But it seems that every government is now busy handling their own cases, so they don't bother the numbers. Yeah. นะครับผมก็เลยถามคำถามที่กวนนิดนึงนะครับถามตรงๆว่าตอนนี้เนี่ยจีนเป็นยังไงบ้างที่เขาบอกตัวเลขลงๆเนี่ยมันจริงหรือเปล่าเพราะผมไม่ใช่รัฐบาลจีนนะครับคือถ้าคุณอ่านมาแล้วนั่นคือส่วนตัวผมก็เลยถามจริงไหมเขาบอกว่าคือเขายังคือผมก็บอกว่าผมอาจจะทำให้คุณอยู่ในที่นั่งลำบากนิดนึงแต่เขาบอกเขาอยู่ฮ่องกงเขายังพูดอย่างเสรีภาพได้ระดับนึงนะครับคือนะเพจนี้ไม่ได้เพจการเมืองนะครับบอกก่อนแต่นั่นคือความสนใจส่วนตัวของผมเขาบอกว่าคีย์คืออย่างนี้ครับคือคนส่วนมากบอกตัวเลขไม่โกหกคีย์คือจริงๆตัวเลขสามารถถูกปรุงแต่งได้ครับคีย์คือตัวเลขที่แท้จริงไม่โกหกนะครับแล้วสิ่งที่สาเหตุที่คุณเห็นประเทศจีนเนี่ยและนี่คือคำพูดคือเขาบอกว่าคือคุณน่าจะรู้อยู่แล้วครับคือรัฐบาลจีนต้องการให้ดูดีเนี่ยคือเขาสามารถปรับแต่งตัวเลขได้แล้วเขาก็เลยเปลี่ยนความหมายของคำว่า confirm case นะครับหรือคนที่ติดคือเปลี่ยนความหมายมันก็เลยดูลงนะครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับโอเคผมจะเริ่มไม่อันนี้การเมืองเท่าไหร่แล้วแต่ผมโคตรชอบแล้วผมเชื่อมันจริงนะครับคีย์คืออันต่อมาคือ so now my next question is like let's forget politics because I don't want to get you in trouble ผมไม่อยากคุยเรื่องนั้นไม่อยากให้เขามีปัญหานะครับ
because you're still in Hong Kong, which is yeah. And so let's start with finance. Like right now, what are you telling your clients? I mean, if I am a business owner, and I know different countries have different laws, but the thing is, and we're not trying to tell you what to do with your finance. We're just giving you guidelines so that you can go talk to your accountant or tax attorney or anything. So what's happening? Like, how are you recommending? How are you consulting your clients about tax and about finance right now? Because it's the most important issue. Yeah, sure. Thank you. So, in times of crisis, actually, many people are in a lockdown state, and you cannot even go out for much time, right? So, actually, even for business owners, it's a perfect timing for you to get a review of your own financial statements. You want to translate that first, or what? What do you say about financial statement again? Because I lost you. Okay, I think it is a perfect timing for all the people, no matter whether you are employees, self-employed person, small business, or even big business. This is a perfect timing for you to review your financial statements right now, because everyone is being locked down at home, so you have much time to prepare your financial statements, because during the normal times, people are all saying that I have no time to do this, I have no time to do that. But now you're being stuck at home. So it's time to take out a piece of paper to prepare your financial statements on a very draft format, not an accountant format. Why? I'll tell you later. In what format? Sorry, you said? In a simple format. If you read Richard Bauer, only the 4 rectangles, remember? Yeah. โอเคเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณเอริกผมก็เลยถามคุณเอริกครับแล้วตอนนี้เนี่ยคือเราจะไม่คุยเรื่องการเงินเพราะอย่างน้อยเขายังอยู่ฮ่องกงเนี่ยผมยังอยากให้เขาเป็นเพื่อนผมอยู่คีย์คือให้เขาอยู่นานๆคีย์คือผมก็เลยถามว่าเฮ้ยแล้วมาคุยเรื่องการเงินกันดีกว่าคีย์คือเราไม่ได้จะบอกให้คุณไปทำอะไรกับการเงินคุณนะครับเพราะว่ามันเราไม่อยากจะไปนั่งเล่นกับตรงนั้นแต่ละคีย์คือให้ไกด์ไลน์ได้ผมถามคุณเอริกให้ไกด์ไลน์เพื่อให้คุณสามารถไปถามกับคนที่นักบัญชีคุณคนที่ดูแลการเงินคุณได้ตอนนี้เนี่ยคุณเอริกก็คือเป็นที่ปรึกษาทางด้านการเงินช่วยคนลดภาษีได้อย่างถูกกฎหมายมา24 ปีเนี่ยคือเขาบอกในสิ่งที่ง่ายๆที่คุณทำกันได้เลยนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นพนักงานประจำนะครับ self employed คือทำงานธุรกิจส่วนตัวเป็น big business เหมือนที่โรเบิร์ต Kiyosaki พูดเนี่ยคือในล็อกดาวน์ตอนนี้เนี่ยวิธีง่ายๆที่คุณทำได้คือคุณรีวิวงบการเงินตัวเองครับซึ่งคนส่วนมากแต่ก่อนเวลาบอกให้มาทบทวนงบการเงินตัวเองเนี่ยคนส่วนมากจะบอกไม่มีเวลายุ่งนู่นยุ่งนี่แต่ตอนนี้ถ้าคุณอยู่บ้านเดี๋ยวสิ่งง่ายๆที่สุดที่คุณทำได้คือดูงบการเงินของคุณแล้วทำให้มันง่ายครับทำในแบบที่โรเบิร์ต Kiyosaki เนี่ยแนะนำคือดูแค่รายได้รายจ่ายทรัพย์สินหนี้สินทำให้มันง่ายๆครับแล้วในฟอร์แมตที่มันง่ายสุดๆแล้วเขาจะอธิบายว่าทำไม and why is it important to review Eric? Yeah, okay, thank you. Why is it important to review? Because true numbers don't lie, and it is time for you to review your income and also your expenses right now. In case of lockdown, many businesses have their sales figures lowering, but they still have a lot of expenses. But now, let me ask you a question. Do you exactly know how much of your expenses has been in the past few months, and what is the exact number for the expenses? Maybe before the crisis, actually, you have no idea how much the figure is. But now it is time for you. You just use a piece of paper. You draw the 2 rectangles, one representing the income, one representing the expenses, and then you just put the nature of the expenses down first. You have no need to put down the numbers for the moment. You can put down the expenses, the nature, for example, traveling, meals, entertainment, stationery, all kind of stuff. Just list as many as possible first. This is the first step. Wow. โอเคคือเขาก็บอกว่าสิ่งที่เขาสามารถแนะนำได้นะครับคือสิ่งที่เขาสามารถแนะนำได้คืออย่างนี้ครับคือวันนี้เนี่ยลองถามตัวเองครับคือคนส่วนมากอยู่ในล็อกดาวน์เนี่ยคือสิ่งที่เขาบอกว่าคนต้องมาดูตัวเลขเพราะตัวเลขอย่างแท้จริงจะไม่โกหกนะครับตอนนี้แน่นอนยอดขายคุณตกนะครับแต่คุณรู้อย่างชัดเจนไหมว่ามันตกเท่าไหร่คุณมารีวิวตัวเลขไหมครับแล้วผมเชื่ออย่างนี้ครับ
มากกว่า 70% 80%ของเจ้าของธุรกิจไม่เคยมาดูตัวเลขอย่างแท้จริงว่าค่าใช้จ่ายคุณมีอะไรบ้างมานั่งแบบนั่งไล่ดูจริงๆคุณรู้แบบเฉพาะเจาะจงแบบรู้แบบจริงเลยว่าเฮ้ยค่าใช้จ่ายคุณมีอะไรบ้างคุณจะได้รู้ว่าคุณตัดอะไรบ้างคุณเคยมานั่งเขียนไหมงบการเงินตัวเองคุณรู้ไหมว่ารายได้คุณตกเท่าไหร่แบบตรงไปแบบเป๊ะๆอะครับประเด็นคือแล้วบางครั้งมันไม่ได้ยากขนาดนั้นครับคุณอาจจะหยิบแค่กระดาษนึงมาเนี่ยแล้ววาด2เขาเรียกอะไรครับเหมือนที่โรเบิร์ตวาดอะครับเป็นตัวคล้ายๆว่า rectangle ก็คือภาษาไทยคือไม่ใช่สี่เหลี่ยมมันเป็นอะไรวะมีrectangle ถ้ามีใครรู้พิมพ์เข้ามาหน่อยครับผมมันขึ้นมาแล้วมันลืมโอเคก็คือวาดเป็นช่อง2ช่องนะครับแล้วก็คือมีตรงกลางก็คืออันนึงก็คือรายได้อันนึงค่าใช้จ่ายแล้วคีย์ง่ายๆเริ่มจากค่าใช้จ่ายก่อนครับร่างทุกค่าใช้จ่ายที่คุณมีออกมายังไม่ต้องเขียนตัวเลขเลยน้องแค่ร่างว่ามันมีอะไรบ้างเขียนออกมาให้เยอะที่สุดที่คุณมีครับเขียนค่าใช้จ่ายมีอะไรบ้างอาจจะเป็นค่าเดินทางค่าขนมค่า entertainment ค่าอะไรก็แล้วแต่เขียนแม่งลงมาให้หมดครับแล้วคุณจะเริ่มเห็นแล้วค่อยมาใส่ตัวเลขตอนเริ่มเห็นว่ามันมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง and yes Okay, so after you have put down all the expenses items, and then you try and then start review which items actually is not necessary, or actually you can cut it out for the moment because now it is time of crisis. So it is time for you to review carefully which kind of expenses that you are still really need to spend it, or you can ask yourself a question: do I really need to spend this on this item or that item? Why? Because actually it is time for you to get tighter control on the nature of expenses that you are going to do, because everyone knows that the sales volume is going to be slow down and to be lower in the number, and it is difficult. It is difficult times. So it is time for you to review this item carefully and in detail. Wow. แล้วเขาบอกวิธีที่ดีมากๆก็คือมานั่งขอบคุณมากครับคุณวีรทัศน์ถ้าผมเห็นพูดชื่อผิดก็ขอประทานโทษด้วยนะครับแต่คีย์คือเป็นทีบาร์ก็ได้ครับ2ทีบาร์อันนึงคือรายได้ค่าใช้จ่ายนะครับแล้วคีย์คือมานั่งดูค่าใช้จ่ายทุกอันเนี่ยเขียนมันไล่มาลงมาเขียนตัวเลขเสร็จแล้วมาถามตัวเองครับว่าเฮ้ยอันไหนคือสิ่งที่มันไม่จำเป็นสำหรับฉันบ้างอันไหนที่ฉันไม่ต้องการบ้างนะครับแล้วประเด็นคือคีย์คือคุณต้องคือถามเขาอันไหนที่มันไม่จำเป็นจริงๆก็ตัดมันออกไปหรืออันนี้ฉันจำเป็นจริงไหมคือคุณต้องลงลึกละเอียดมากเพราะคีย์คืออย่างนี้ครับสิ่งที่คุณเอริกบอกเนี่ยคือคุณรู้อยู่แล้วครับวิกฤตเกิดขึ้นแล้ววิกฤตมันจะแย่กว่านี้นะครับแล้วสิ่งที่ตอนนี้มันแค่เริ่มต้นโควิดวิกฤตการเงินกำลังอยู่ใกล้ๆคือมาอยู่แล้วครับเพราะตอนนี้มันมีปัญหาคีย์คือคุณต้องควบคุมค่าใช้จ่ายนะครับแล้วคุณต้องมาลงลึกว่าอะไรที่ไม่ใช้ก็ออกไปนะครับไม่ใช่ตัดทุกอย่างหมดเลย which นั่นคือสิ่งที่คนส่วนมากพลาด and a lot of people they this is what I say a lot of people they just try to cut everything which is a dumb thing right you need to review carefully like some people they cut marketing costs or sales costs or investment costs which is like a dumb like I say it's a fucking dumb move like they're fucking dumb and they deserve to be dumb like if they do that but as a business owner you need to review what helps you create income keep that but what doesn't help you create income cut that right am I correct there? Yes, exactly, of course, because after you have put down the income part and then also the expenses part, the next thing you have to do is draw two more boxes. One is on the left, one is on the right. That is we call it the balance sheet. On the left-hand side, it is the assets. On the right-hand side, it is the liabilities. This is what you just mentioned, Romy. We need to also write down and put down what kind of items can we put into the assets column? What kind of items we have to put it into the liabilities columns? Why? Because actually all the assets, we have to use the assets to generate income to our company, to ourselves. So just list down what kind of time deposits, whatever, or stocks, or you have any kind of investment account or rental properties, all the things that you have to put it in the asset. And of course, at the same time, you need to know also what kind of liabilities that you have right now. For example, credit card loans, personal loans, mortgage loans, car loans, whatever. Just put it down first. You need to face yourself. You need to face the demon, because I know it is hard to face the numbers, especially the liabilities part, because I have that kind of experience also. But it is true that if you would like to get in control of your finance, you need to face them. You need to face the ugly part. That is the
assets and liabilities. So put it down first and then review it. Wow, I think this is really good. I love it. เพราะฉะนั้นเนี่ยอีกอันหนึ่งก็คือผมก็เลยถามว่าเฮ้ยแต่คนส่วนมากเนี่ยไม่เข้าใจครับคือผมเห็นนักธุรกิจบางคนตัดค่าใช้จ่ายหมดทุกอย่างกูตัดหมดคุยอะไรก็ไม่กูตัดที่คือผมก็เลยบอกว่านั่นคือความที่ไม่ฉลาดหรือผมเรียกตรงโง่เลยด้วยซ้ำไปเนี่ยของเจ้าของธุรกิจหลายๆคนคือคุณต้องมานั่งแบบทบทวนทุกค่าใช้จ่ายคุณครับอะไรที่มันช่วยสร้างเงินเนี่ยคุณก็ควรจะเก็บมันไว้อะไรที่ไม่ได้ช่วยต่อยอดเรื่องเงินคุณก็มีคนเก็บมันไว้ครับคือคนส่วนมากเนี่ยอย่างผมเนี่ยมีคนมาถามผมให้คุณโรมี่วิกฤตทำไมไม่ตัดค่าใช้จ่ายในการลงทุนในการเรียนรู้ fuck you man คือการเรียนรู้ที่ผมได้กลยุทธ์ผมลงทุนผมสร้างเงินต่อได้คือใครเข้าใจสิ่งที่ผมพูดครับหรืออันที่สองค่าการตลาดมึงบ้าหรือเปล่ามึงตัดค่าการตลาดเวลานี้ตอนนี้มึงควรจะยิ่งทำการตลาดเพราะมันช่วยสร้างเงินมึงควรจะออกไปขายเพราะมันช่วยคนจะลงทุนในเครื่องมือการขายจ้างคนขายคืออะไรที่สร้างรายได้เนี่ยควรจะเก็บมันไว้ครับอะไรที่ไม่ควรสร้างรายได้ไม่ใช่ตัดมั่วตัดทุกอย่างคือคุณต้องมานั่งไล่ดูครับว่าคุณมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างแล้วมันต้องลงลึกนิดนึงแล้วไม่ใช่แค่นั้นครับคุณต้องมาวาดทีบาร์ต่อครับอันต่อไปมานั่งทำงบดุลตัวเองครับว่าอะไรคือทรัพย์สินที่คุณมีเขียนไว้ครับจะเป็นหุ้นจะเป็นอสังหามันสร้างรายได้ให้คุณยังไงมาดูครับว่าคุณมีหนี้สินอะไรบ้างกู้บ้านกู้รถกู้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือคุณต้องมาเผชิญกับความเจ็บปวดครับเพราะคือคนส่วนมากไม่ค่อยชอบมานั่งไล่เขียนเพราะอะไรครับแม่งเจ็บปวดเพราะบางคนหนี้เยอะครับบางคนแม่งคิดว่าบ้านตัวเองเป็นทรัพย์สินจริงๆแล้วเป็นหนี้นะครับซึ่งคือเป็นหนี้อย่างแท้จริงเนี่ยแล้วประเด็นคือคุณต้องมาเผชิญกับตัวเลขนะครับคือคุณต้องมาเผชิญกับตัวเลขแล้วซึ่งมันเจ็บปวดมากๆนะครับแต่คือมันเป็นสิ่งที่คุณควรจะต้องทำครับแล้วคุณเอริกบอกเขารู้ว่ามันยากครับแต่ถ้าคุณไม่ทำคุณก็จะไม่สามารถควบคุมการเงินตัวเองได้แล้วมีคนที่เห็นด้วยว่าการควบคุมการเงินสำคัญมากโดยเฉพาะในวิกฤตอย่างนี้แล้วพูดตรงๆนะครับถ้าคุณคิดว่าไม่ได้อยู่ในวิกฤตก็โชคดีด้วยนะครับแต่คือผมเชื่อว่าแม่งคือวิกฤตแล้วแม่งจะเป็นหนักกว่านี้แต่วิกฤตคือโอกาสทุกครั้งครับโอเค yes yep Thank you. Yeah, so if you have prepared your financial statements, the profit and loss, and also the balance sheet, actually, if you know the numbers, put down the numbers, and then you need to review it. Actually, I recommend you to do this, keep doing this every month, even after the virus is gone. So you just keep doing it. Why? Because making a review on a monthly basis can help you understand more about your business, and also you will be amazed at how much money you earn more from saving, from cutting unnecessary expenses and earning more, because so you got more money and then you got more wealth, and later we'll talk about taxes. Yeah, you got more money to invest because we don't save, right? We invest. Yeah, sure. Yep. So เพราะในที่นี้เนี่ยคือนะครับสิ่งที่คุณเอริกพูดก็คือว่าคือแนะนำให้ทำแบบนี้ทุกเดือนต่อให้วิกฤตมันจะโควิดมันเลิกไปแล้วนะครับทำมันทุกเดือนแล้วคุณมานั่งดูทุกเดือนเนี่ยคือสายที่ดูทุกเดือนเพราะคุณจะเริ่มเห็นภาพมากขึ้นคุณจะเริ่มรู้ว่าอันไหนใช่อันไหนไม่ใช่ควรจะใช้คือพอมีสติกับเงินเนี่ยครับอย่างหนึ่งในสิ่งที่โรเบิร์ตสอนผมและคุณเอริกพูดเนี่ยคือการที่ผมมาดูยอดขายดูตัวเลขดูค่าใช้จ่ายดูอะไรเนี่ยหรือการที่คือแค่ดูเฉยๆเนี่ยเหมือนวันนี้ครับคุณไม่ต้องทำอะไรเลยครับคืออยากลดน้ำหนักช่างทุกวันนะครับเพราะคุณจะเริ่มมีสติกับมันมากขึ้นนะครับแล้วการที่คุณจะทำเองคุณจะเริ่มมีรายได้มากขึ้นคุณจะเริ่มมีเงินที่มาใช้ในการลงทุนมากขึ้นเราไม่เชื่อในการออมนะครับแต่เราเชื่อในการลงทุนนะครับโอเคงั้น Yeah, thank you. So I understand that most of the governments in different countries also have a lot of measures to help the citizens right now. Some, for example, in the States, they have tax breaks. They have the CARES Act. In Hong Kong, they have also the government just launched a big scale, more the scale is the biggest one in history, to put down money to the market to help different kinds of people like employees or employers. And what I would like to point out is that I think in Thailand also they do have some kind of measures like that, right? Should be. So, and it is a perfect timing, a great timing for you to plan ahead how you are going to use that kind of policies or measures. Different countries have different policies. But why am I saying that? Because, if they are giving you some subsidies or grants, what does that mean in tax? That means they are not taxable.
they are not taxable. If they are grants, that means the government gives you, it's a subsidy. It is not an income, so it is tax-free. So how are you going to use that? It is time for you to get to your accountant to discuss with them how are you going to use the policies to benefit your company and also your staff. เพราะฉะนั้นคือสิ่งที่เขาพูดเนี่ยผมคิดว่าเจ้าของธุรกิจน่าจะชอบนะครับคือวันนี้เนี่ยหรือคือคุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งครับว่าตอนนี้หลายๆรัฐบาลหลายๆประเทศทั่วโลกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสหรัฐไม่ว่าจะเป็นฮ่องกงเนี่ยคือกำลังออกเขาเรียกอะไรครับกำลังสร้างเขาเรียกอะไรครับสร้างคือพยายามจะช่วยเหลือกระตุ้นเศรษฐกิจโดยการช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นพนักงานประจำอย่างคนที่อยู่ในสายงานพนักงานได้เดือนละ 5,000 นะครับแต่ถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจคุณสามารถกู้ได้ด้วยดอกเบี้ยถูกมากๆคีย์คืออย่างนี้ครับคือนี่เป็นโอกาสที่ดีในการต้องวางแผนแล้วก็รับรู้เรื่องพวกนี้คีย์คือนะครับคือคุณต้องเริ่มวางแผนครับว่าเฮ้ยคุณต้องเข้าใจว่าเฮ้ยคือไอสิ่งที่รัฐบาลออกมาเนี่ยคือ policy เขาหรือว่าคือเขาออกมาเนี่ยกลไกในการให้ช่วยเหลือคุณช่วยเหลือเจ้าของธุรกิจเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับแล้วมันเป็นเวลาที่ดีในการวางแผนของธุรกิจคุณทำงบการเงินให้มันแน่นเพื่อคุณจะได้รู้ว่าให้คุณจะเอาเงินมาทำอะไรแต่คือคนส่วนมากเนี่ยสิ่งหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมจะถามคุณเอริกคือไม่ได้วางแผนดีๆงบการเงินไม่แน่นแล้วไปกู้เนี่ยครับโอกาสได้แทบจะไม่มีคือนี่คือโอกาสที่ดีที่คุณจะทำให้งบการเงินคุณแน่นวางแผนดีๆแล้วคุยกับคนผู้ตรวจสอบบัญชีคุณนักบัญชีคุณนะครับคุยกับคนเหล่านั้นว่าเฮ้ยจะทำยังไงในการที่จะได้สิ่งเหล่านี้หรือรัฐบาลมีวิธีในการที่สามารถลดหย่อนภาษีได้นะครับหักภาษีได้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนี่คือเวลาที่ดีในการที่คุยกับผู้ดูแลบัญชีของคุณเนี่ยนะครับในการว่ามันมีสิ่งนี้ไหมแต่คุณต้องเริ่มมีสติกับเรื่องพวกนี้ก่อนนะครับเพราะบางครั้งถ้าคุณไม่คุยเองเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้บอกคุณหรือถ้าคุณถามคำถามไม่เป็นคุณอาจจะไม่รู้ก็ได้นะครับหรือถ้าคุณไม่มีคุณควรจะเริ่มมีหรือคนที่มีอยู่อาจจะไม่เวิร์กอาจจะต้องหาคนใหม่ผมไม่รู้ครับแต่คีย์คือคุณควรจะเริ่มมีสติกับเรื่องพวกนี้เพราะมันสำคัญมากๆ so Eric like I mean I agree like I mean if you're getting cheap money like for example in states some of the loans you don't even have to pay back and people are crazy about it it's like socialism for business owners like I mean something like yeah in Thailand they're giving out like money to employees 5,000 baht a month and all that stuff but I think that's dumb yeah I mean it's good it's helping people but I think if you're expecting only 5,000 baht that's dumb as a business owner I think you can get cheap loan 2% a year I'm not sure but that's where I read about it but the thing is before going into loans you need to be a lot of people they don't have their financial statement like they don't it's not even tight yet the finance that they have and they go out and it's dumb they don't even have a plan what they want to use with the money they just want to come and pay the employee I say that's a dumb move what do you say Oh yeah, definitely. Yeah, the money is cheap right now, and actually, many governments are actually pouring many money. Like the QE in the states actually they have no limit at all. So actually, what will happen? What I perceive is that actually the asset prices actually will go up and go up in probably later this year or even next year because there are too much money in the market and the result will be pushing up all the asset prices and then the interest rate in the states are literally zero right now so that means what as what you said the cost of money the cost of capital is very low and if as a business owner how you can make use of this situation is that you need to get prepared to get if you would like to get some play or get some part in this to get the cheap money and then you can use it to invest in some high return and then high return investments of course you need to assess the investment assuming the investment is a genuine investment and get you for example you got 2% cost of capital and then you got 10% or 5% return of investment so actually you can just sit there and then earn the 3% difference. This is what we call passive income, passive money. And if you can plan it ahead, actually this 3% you can get it tax-free also. Yeah. Wow. I like you, man. I wish you were in Thailand.
yeah, because a lot of people don't see this. They're fucking stuck in cave. So I เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเอริกก็เลยพูดอย่างนี้ครับคือผมก็เลยถามว่าเฮ้ยตอนนี้เนี่ยคนมันเงินมันถูกนะครับแล้วประเด็นคือคนส่วนมากเนี่ยกำลังมองถึงว่าไอ้คนที่เอา 5,000 จากรัฐบาลผมจะเฉยๆนะครับคุณก็เอาไปมันไม่ได้มีผิดหรือถูกคือแต่ผมเชื่อว่าถ้าคุณกล่าวรัฐบาลจะเลี้ยงดูคุณเนี่ยคิดผิดนะครับคุณต้องช่วยเหลือตัวเองนะครับอันที่ผมกำลังสนใจมากกว่าผมบอกให้ในฐานะที่เป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยตอนนี้เงินมันถูกเพราะรัฐบาลพยายามอัดเงินเข้ามาในระบบเยอะๆเนี่ยแล้วประเด็นคือพอเงินถูกมันออกมาในรูปแบบของการกู้แล้วกู้ถูกมากๆแต่คีย์คือคนส่วนมากไปกู้โดยไม่ได้มีแผนก่อนนะครับไปกู้เพื่อมาจ่ายเพื่อให้ตัวเองอยู่รอดเฉยๆแล้วสุดท้ายก็ต้องมาจ่ายเนี่ยคือมันก็ต้องออกมาจากเงินคุณหรือภาษีค่อนข้างตอนอนาคตอยู่ดีคีย์คือถ้าคุณฉลาดเนี่ยคุณเอริกบอกเนี่ยเงินมันจะถูกครับรัฐบาลทั่วโลกอัดเงินเข้ามาในระบบเยอะมากเพราะอัดเงินเนี่ยนะครับอย่างสหรัฐอัดเข้ามาแบบมหาศาลเนี่ยเขาเรียก QE quantitative easing เนี่ยแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือจะทำให้ต้นทุนเนี่ยทุนมันถูกมากเงินถูกมากนะครับจะถูกกว่าเดิมอีกแล้วค่าของทรัพย์สินมันจะเพิ่มขึ้นนะครับมันจะลดลงแล้วมันก็จะเพิ่มขึ้นมหาศาลแล้วคีย์คือนะครับในสหรัฐตอนนี้เนี่ยดอกเบี้ย 0% ด้วยซ้ำไปคีย์คืออย่างนี้ในฐานะเจ้าของธุรกิจคุณต้องฉลาดกับเรื่องนี้คุณต้องรู้ว่าให้เงินมันถูกแต่คีย์คือคุณจะกู้หรืออะไรมาเนี่ยโดยถ้าหมดดอกเบี้ยประเทศไทยมันถูกขนาดนั้นนะครับ 2% หรือคุณต้องอันนี้คุณก็ต้องศึกษานะครับคุยกับนักบัญชีคุยกับแบงก์เกอร์คุณนะครับซึ่งเราไม่ได้ให้แต่สิ่งที่คือเราไม่ได้แนะนำเรื่องการเงินเราให้คุณแค่นะครับให้เห็นภาพคีย์คือถ้าเงินมันถูกเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณก็ต้องรู้ว่าเฮ้ยเงินมันถูกแล้วเงินมาในรูปแบบของการกู้นะครับเขาเรียก modern money theory นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นถ้าคุณศึกษาเนี่ยการที่เขาพิมพ์เงินเนี่ยเงินจะออกมาในต้นทุนของการกองทุนหรือเงินในการกู้เนี่ยแล้วส่วนมากคนรวยจะกู้ได้มากกว่าคนจนนั่นคือสายคนรวยยิ่งรวยคนจนมันยิ่งจนนะครับถ้าคุณศึกษาจริงๆนะครับคือแล้วคนที่ส่วนมากอยากจะได้เงินเยอะเงินเดือนเยอะๆเนี่ยคือในเมื่อเงินมันไม่มีค่ามึงหาเงินเยอะไปนั่นคือสิ่งที่โรเบิร์ตพยายามพูดแล้วคนส่วนมากไม่เก็ตนะครับเพราะฉะนั้นในที่นี้คุณต้องหาวางแผนดีๆครับว่าให้เงินที่ถูกมาคุณถ้าคุณได้กู้มาแล้วเนี่ยคุณจะเอาไปทำอะไรคุณจะเอาไปวางทรัพย์สินเอาซื้อทรัพย์สินไหมแล้วทรัพย์สินเนี่ยคือมันมีอะไรครับมีธุรกิจอสังหาหุ้นหรืออะไรก็แล้วแต่เพเปอร์มีกระดาษมีอสังหามีธุรกิจมีพวก commodity ก็คือพวกทองพวกเงินพวกอะไรก็แล้วแต่คุณต้องวางแผนดีว่าคุณจะไปซื้อทรัพย์สินพวกนี้ยังไงแล้วมันให้ตอบแทนคุณเท่าไหร่คือเมื่อเทียบกับดอกเบี้ยที่คุณเสียซึ่งอาจจะเป็นเรื่องง่ายๆแต่คนส่วนมากไม่ได้วางแผนตรงนี้จริงๆครับถ้าคุณวางแผนจริงๆเนี่ยคุณแล้วคุณศึกษาเรื่องภาษีมีที่ปรึกษาภาษีที่ดีเนี่ยการกู้มาเนี่ยคุณก็เสียภาษีน้อยอยู่แล้วเพราะคุณไม่ได้คือถ้าวันนี้คุณหาเงินได้คุณโดนหักภาษีก่อนถูกไหมครับสมมติวันนี้คุณมีเงินเดือนเนี่ยคุณโดนหักภาษี 20-30% แต่กู้มาเนี่ยคุณโดน 2% 5% เนี่ยคือถามว่าเงินไหนถูกกว่ากันครับเงินกู้ถูกกว่าเงินนะครับเงินที่คุณหาได้อีกแต่คนส่วนมากไม่ได้คิดตรงนี้แล้วถ้าคุณรู้และมีที่ปรึกษาภาษีที่ดีเนี่ยนะครับแล้วมันต้องศึกษาจริงๆนะครับอย่างโรเบิร์ตบอกมันศึกษาเราไม่ได้บอกให้คุณทำศึกษาเข้าใจตรงนี้อย่างของแท้แต่นั่นคือเกมที่คนรวยเล่นเนี่ยคุณสามารถประหยัดภาษีได้แล้วก็สมมติคุณกู้2คุณได้มา8คุณลงทุนได้มา 10% ไอ้ส่วนต่างนั่นแหละครับคือเงินที่คุณได้จริงๆนะครับซึ่งว้าว so tell me about like I mean, are you are advisors and you work with Tom? Like, I mean, you're part of Tom's team, right? I mean, are you saying? Yes. Yeah, คือเขาเป็นส่วนหนึ่งของ Tom Wheelwright ที่ปรึกษาของ Robert Kiyosaki ที่เขียน Tax Free Wealth นะครับ so you are advising a lot of I would say people with money. Oh, right? yeah, sure. Yeah. Yep. So what's the game they're playing right now in China and Hong Kong? And Hong Kong used to be a finance capital. Like right now, it's like Hong Kong a bit. Now it's more Singapore, but Hong Kong is still a finance hub, like a financial hub in a way. So Yes. what's people with money are doing? Like, I mean, Oh, people with money actually they are looking for investment opportunities. Still, they are looking for it. And actually, you know what? You know, people have money. They have the bullets. They have the bullets actually to buy. They are waiting to buy cheap assets. They are waiting to buy cheap investments right now because many of the small and SME owners, you know, they are struggling right now, and many of them are out of the business. You know, what leaves behind is cheap assets, you know, or for properties or even maybe some cars or something. Because they are going out of the business, and then they just want to get, you know, whatever money that they would like to have, and then they just, you know, they quit. I would say they quit. The most important thing that I found that is that the rich people, they never quit.
they never quit. And every crisis in their eyes, in their minds, are another opportunity. So this is our mindset. If you would like to be rich, you would like to use wealth and tax strategy to, to get your financial freedom. We have to change our mind. We have to change our mindset. Every crisis, yes, of course, this is crisis. People are sick. Some of them, unfortunately, died. But when times of crisis, this is also another side that is the opportunity. So I would say that if you would like to be financially free, even in times of crisis, we need to change our mindset. Every crisis means another opportunity. Okay. Okay. I'll translate this. I have more questions to you. I like sure. this and like สิ่งที่คือผมรู้สึกว่าผมชอบไลฟ์นี้มากครับคนหลายคนอาจจะแบบเริ่มการเงินฉันรู้อยู่แล้วนะครับแล้วคนดูน้อยลงดีครับคีย์คือคนดูน้อยลงดีครับมึงจะได้จนลงแล้วกูจะได้รวยขึ้นโคตรชอบคีย์คืออย่างนี้ครับผมอาจจะพูดแรงพูดตรงนะครับแต่นั่นคือความจริงนะครับผมได้ถามคุณเอริกว่าคีย์คือตอนนี้เนี่ยคือคุณเอริกเป็นที่ปรึกษาทางการเงินเนี่ยให้กับคนมีตังค์เยอะแยะมากมายเนี่ยตอนนี้คนมีตังค์กำลังทำอะไรอยู่ในฮ่องกงกับในจีนนะครับแล้วถ้าฮ่องกงเนี่ยเคยเป็น financial hub เคยเป็น hub ทางการเงินนะครับตอนนี้อาจจะเป็นสิงคโปร์แต่ฮ่องกงก็ยังเป็นระดับหนึ่งอยู่เนี่ยคือตอนนี้เป็นยังไงเขาบอกคนรวยกำลังรอโอกาสอยู่ครับเพราะตอนนี้คนรวยเนี่ยมีกระสุนเยอะมากมีเงินสดเก็บไว้เยอะหรือเข้าถึงแหล่งเงินได้เยอะมากเนี่ยเขาเลยรอพวกหลายๆ asset ที่กำลังจะล้มเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโรงแรมเป็นหลายๆอย่างเนี่ยเพราะมันจะถูกลงนะครับหรือธุรกิจเนี่ยที่จะเริ่มแบบหดตัวลงเนี่ยเขาจะเริ่มไปกว้านซื้อตอนที่มันถูกนะครับไม่ว่าจะเป็น property เป็น asset เป็นรถอะไรที่แบบเก่าๆเนี่ยคือคีย์คือในเรื่องบอกว่ามันจะมีคนอยู่2กลุ่มเพราะคนในยุคนี้เนี่ยคนที่มันไม่ใช่ตัวจริงจะเริ่มจะเขาเรียกอะไรจะยอมแพ้เกือบหมดแล้วครับแต่คนที่ตัวจริงเนี่ยคือคนรวยจริงๆเขาจะไม่ยอมแพ้ต่อให้เขาลำบากหรือว่าช่างบางคนนี้มีเงินเก็บไว้เยอะเพราะเขามองมาแล้วแต่บางคนอาจจะคือมันเกิดขึ้นได้ครับวิกฤตเกิดขึ้นจริงๆแต่คนรวยไม่ยอมแพ้นะครับแล้วเขามีกลยุทธ์ในเรื่องความมั่งคั่งในเรื่องภาษีนะครับแล้วอย่างที่บอกครับคือวิกฤตยังไงก็คือโอกาสแต่มันอยู่ที่วิธีคิดอย่างแท้จริงคนส่วนมากไม่ได้มีวิธีคิดอย่างนั้น so you said at one point is my question is you say that when interest is down there's a lot of money in the market the asset price will go up but then you said that but before it goes up it's going to crash first are you saying that because just now you said it'll crash yeah because actually why because many people are going out of the business. And what will happen is that people would like to sell because they want to cash out. So that means there is a chance that you can buy very below market price assets. But of course, you need to the below market price assets. You need to trace it. You need to get your chance to grab it. Otherwise, it will be shouldn't be get or be bought by all these rich people. That's what I'm seeing. That is there is a chance that you can get very cheap assets right now. I like that. But you said rich people have bullets, meaning they have cash in their hand, or they have access to cheap money. Like what are you saying? Like because right now I know like a lot of business owners right now they might not have a lot of cash right now, but they have access to resources. Like so you're saying they have both. Yeah, actually they have both. Did you read the news that Warren Buffett have so much cash, on hand? It's crazy, right? Yeah, it's crazy. But the point is that if you the rich people, actually they have because of course they have their financial statements ready any minute. That means they can get access to cheap source of funding. And in this world, even in times of crisis, actually the rich people, and there are many people still have a lot of fundings, and they are looking for different investment vehicles or people or companies to invest in. So that means but you cannot just go knock on their door and say, hey, give me some money. They won't do that, right? But if you have a very decent financial statements, then that's another story. This is why I always recommend people, teach people, every one of the and even you are an employee, you should have your financial statements ready. Why? Because you don't know when you will need it.
And especially if you are a business owner, then you have your financial statements ready, then it is easier for you to get extra money or cheap money. Wow, I like that. แล้วสิ่งที่เขาพูดเนี่ยผมก็เลยถามว่าคือคุณบอกว่าคือมี2เรื่องคุณบอกว่าอันแรกเนี่ยคือ asset เงินมันเข้ามาในระบบทรัพย์สินจะสูงขึ้นแต่หลังนั้นคุณบอกว่าทรัพย์สินจะต่ำลงมันคืออะไรกันแน่เขาบอกว่าแรกๆเนี่ยคือคนจะตกงานเยอะ asset คือทรัพย์สินมันจะแบบถูกลงมากๆเพราะคนจะขายเขาต้องการเงินไอ้นั่นน่ะตอนนั้นมันจะถูกแล้วมันจะดิ่งขึ้นเพราะคนจะเริ่มซื้อเยอะขึ้นนะครับเพราะเงินมันเข้ามาในระบบจริงๆแต่เงินไปอยู่กับใครผมก็เลยถามแล้วอย่างที่คุณบอกว่าคนรวยเนี่ยมีกระสุนเยอะคืออะไรเขามีเงินเยอะหรือเขาถึงเข้าแหล่งเงินทุนได้เขาบอกมีทั้ง2อย่างเลยครับคือแน่นอนคุณสามารถซื้อทรัพย์สินที่มันต่ำราคาตลาดได้เนี่ยแต่คนรวยมีเงินสดเยอะบางคนเนี่ยถ้าคุณอ่านเรื่องวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยเขามีเงินสดเยอะมากครับเป็นแสนล้านเลยที่เก็บไว้เนี่ยเพื่อลงทุนนะครับซึ่งเขาเตรียมพร้อมสำหรับวิกฤตนี้จริงๆนะครับแต่ถ้าคุณไม่มีแหล่งเงินทุนเนี่ยสิ่งที่คนรวยมีคือเขามีงบการเงินที่มันแน่นมากๆแล้วเขาชัดเจนมากๆเขามีงบการเงินที่เป๊ะมากๆก็อะไรครับงบการเงินเป็นอะไรที่ดีมากๆเพราะเวลาคุณไปคุยกับแหล่งเงินทุนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบงก์ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอื่นนักลงทุนหรืออะไรก็แล้วแต่สิ่งแรกที่เขาจะขอคุณเขาจะขอดูงบการเงินคุณแล้วถ้างบการคุณไม่เป๊ะงบการเงินคุณไม่เป๊ะเนี่ยก็ไม่มีใครคุยกับคุณต่อครับเหมือนแบงค์เนี่ยเขาไม่ต้องการดูด้วยซ้ำคุณเก่งขนาดไหน A เกรด A เกรด B เด็กจบ A อะไรมาเขาไม่แคร์ครับเขาดูแค่งบการเงินของธุรกิจคุณถ้างบการเงินดีแล้วเป๊ะเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับคือเขาก็จะคุยกับคุณต่อมีโอกาสที่คุยกับคุณต่อหรือเข้าถึงแหล่งเงินทุนซึ่งไม่ใช่แบงค์หรืออย่างอื่นได้นะครับแต่ถ้างบการเงินคุณไม่เป๊ะสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับคุณก็ไม่สามารถคุยกับใครต่อได้นะครับเพราะในที่นี้แน่นอนครับคือคุณอาจจะต้องมีเงินสดแต่คือในฐานะต่อให้คุณเป็นพนักงานประจำงบการเงินคุณก็ต้องดีครับเพราะงบการเงินดีมันหมายความว่าคุณบริหารเงินเป็นถ้างบการเงินดีคุณบริหารเงินเป็นคุณก็จะดึงดูดเงินเข้ามามากขึ้นแต่ถ้างบการเงินคุณเละนะครับแล้วคุณไม่บริหารมันเนี่ยก็คือคุณก็ไม่ดึงดูดเงินครับเพราะเกมของคนเลยคืองบการเงินนะครับแล้วประเด็นคือมีคนที่อยากจะลงทุนมีเงินเยอะแยะมากมายแต่คีย์คือคุณทำงบการเงินคุณดีขนาดไหนมีงบการเงินบางคนไม่มีด้วยครับพยายามหนีภาษีอยู่นะครับในฐานะที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะครับนั่นคือมองระยะสั้นมากนะครับโอเคแล้วผมอาจจะพูดตรงพูดแรงนะครับแล้วก็ไม่แคร์ครับเรื่องของคุณถ้าคุณไม่ชอบโอเค so now if I have ใครรู้สึกมีประโยชน์อยู่บ้างครับถ้ามีประโยชน์พิมพ์คำว่ามีประโยชน์หรือพิมพ์คำว่ามีประโยชน์มาครับเพราะผมสนุกของผมอยู่ครับถ้าคุณฟังแล้วมีประโยชน์ผมก็จะแปลถ้าฟังแล้วรู้สึกว่าคุณไม่อยากผมก็จะถามของผมเป็นภาษาอังกฤษนี่แหละผมรู้สึกโคตรแฮปปี้เลยครับคือนะครับโอเคเพราะในที่นี้ใครมีประโยชน์พิมพ์คำว่ามีประโยชน์มาครับโอเคขอบคุณมากครับแล้วมีคนมาถามผมทำไมไม่ไลฟ์2 ทุ่มผมชอบไลฟ์เวลานี้ครับ2 ทุ่มผมมีธุระของผมครับเงินไม่รอใครครับถ้ามึงบอกว่ามึงจะดูไลฟ์แค่เวลา2 ทุ่มเนี่ยแล้วรอคือ fuck you ครับผมไม่มีเวลาขนาดนั้นผมมีเวลานี้2 ทุ่มผมมีประชุมของผมทำในที่เงินไม่รอใครครับคุณตั้งเงื่อนไขเพื่อสร้างเงินนะครับคุณก็จะมีแต่เงื่อนไขเวลาสร้างเงินนะครับแต่ถ้าคุณเนี่ยนะครับแต่ถ้าคุณไม่ตั้งเงื่อนไขคุณก็จะได้อะไรเยอะมากขอบคุณมากครับทุกคนนะครับขอบคุณคุณวรพรคุณรัชยดาคุณโชลับคุณกิตินาถคุณวีรพัฒน์คุณต้นขอบคุณครับขอบคุณคุณสมบัติคุณทัศน์โอเคคุณสมภกิจโอเคแชร์เยอะๆนะครับแชร์เยอะแท็กเพื่อนเยอะๆโอเค so my question is this so as a business owner, if I have my financial, that's the first step. You need to have a sound financial statement. Now, if I have a sound financial statement, what do I need to do next? I need to get loans and all that in order to invest, or are you saying that? Yeah. Oh yeah, if you have a decent financial statements, actually you need to, and then the next step is to get your CPA, get your tax advisor, to review it, and then because for what we are talking about is right now, like in Hong Kong, the government is giving out some loans. They said is 100% guaranteed loans to the business owners. But the point is you need to have a financial statement. And then what you have to do is that before you apply to any governments or subsidies or loans, I would recommend you to get a decent CPA or tax advisor to review your financial statements. Why? Because when you get loans, you have to pay interest. You have to pay interest anyway, right? So that means you need to structure the loans in your financial statements
how you can get the maximum tax benefits out from that kind of loans. Okay, and also, it is time for you to, because as what we just said in the very first beginning, tax is actually the greatest amount of your expenses. Is the greatest expenses of you, right? Taxes. So that means if you can plan ahead how to use the expenses, the interest payments to lower your taxes. That means what? That means your expenses are high, and then you can get more tax benefit. That means you get double benefit, right? That would be a very good move, right? Yeah. Plus, you are using the cheap money to get more decent investments, and there's another plus. Wow, that's นะครับสิ่งที่คุณเอริกฟังแล้วมันโคตรชอบเลยครับนี่คือเกมของคนรวยอย่างแท้จริงนะครับฟังแล้วตื่นเต้นแทนคืออย่างนี้ครับผมก็เลยถามเขาต่อเนี่ยคือถ้ามีประโยชน์กดเลิฟมาเยอะๆด้วยนะครับกดเลิฟมาคือผมถามเขาต่อเฮ้ยตอนนี้อย่างแรกเลยแน่นอนคุณต้องคือแน่นอนว่าคุณต้องงบการเงินต้องไปก่อนที่คุณจะไปกู้ใช่ไหมครับแล้วคือแน่นอนคุณต้องมีงบการเงินที่เป๊ะนั่นคือนักบัญชีคุณแต่พอเป๊ะแล้วยังไงต่อครับก็จะหาแหล่งทุนถ้าผมไม่มีเงินเยอะเนี่ยถ้าผมไม่มีเงินเยอะมากเนี่ยจะหาแหล่งทุนยังไงใครอยากรู้พิมพ์ว่าอยากรู้บ้างครับอยากรู้แล้วผมจะแชร์ในพูดอะไรแต่มันโคตรเจ๋งครับเขาเลยบอกว่าคือพิมพ์คำว่าอยากรู้สามคนโคตรเจ๋งครับนำฟังแล้วแบบแม่งเจ๋งมากพิมพ์คำว่าอยากรู้เข้ามาครับนะครับแล้วไม่มีพิมพ์เลยแต่ว่าไม่อยากรู้ใช่ไหมเนี่ยพิมพ์คำว่าอยากรู้ครับตูมมีไหม just 1 minute waiting for them to type awesome Okay โอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพิมพ์คำว่าอยากรู้เข้ามานะครับคือเพราะฉะนั้นเนี่ยคือสิ่งที่คุณเอริกพูดเนี่ยคือเขาบอกอย่างนี้ครับเขาบอกว่าคือสมมติวันนี้แหล่งผมงบการเงินผมพร้อมละโอเคผมเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยผมจะเข้าแหล่งเงินถูกยังไงที่คุณเอริกพูดอย่างนี้ครับเขาบอกว่าคือแน่นอนครับอย่างแรกเลยพอคุณทำงบการเงินคนดีแล้วเนี่ยคุณไปหา CPA ก็คือนักบัญชี CPA ของคุณและที่ปรึกษาทางด้านภาษีเนี่ยนะครับก่อนที่คุณจะไปกู้เรื่องแบบกู้เพื่อธุรกิจของคุณนะครับเพราะรัฐบาลทั่วโลกกำลังอย่างที่ฮ่องกงเขาปล่อยกู้ให้เจ้าของธุรกิจแบบมหาศาลเนี่ยในฐานะที่นี่เราก็ปล่อยคือเขาก็ปล่อยให้เจ้าของธุรกิจแบบดอกเบี้ยถูกๆเหมือนกันแต่คีย์คือก่อนที่คุณจะไปสมัครเพื่อรับเงินกู้เนี่ยแน่นอนครับให้ CPA หรือที่ปรึกษา CPA คือนักบัญชีแล้วก็ที่ปรึกษาทางด้านภาษีคุณดูก่อนครับว่าเฮ้ยเวลาคุณไปกู้แล้วเนี่ยนะครับคือคุณจะสามารถเอาค่าดอกเบี้ยที่คุณจำเป็นต้องจ่ายหรือค่าเงินต้นที่คุณต้องจ่ายเนี่ยคุณจะวางเงินกู้นั้นอย่างไรเพื่อให้คุณสามารถได้ประโยชน์ทางด้านภาษีมากที่สุดหมายความว่าไงครับคือเขาอย่างนี้เขาบอกว่าถ้าวันนี้คุณกู้เนี่ยนะครับคุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าภาษีเป็นค่าใช้จ่ายที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตคุณไม่ว่าจะเป็นค่าธุรกิจบริษัทเราจ่ายค่าแวตค่าภาษีอะไรเยอะมากแวตอาจจะเยอะไม่ได้แต่ค่าภาษีเนี่ยคือตอนนี้เนี่ยคำถามคือก่อนที่คุณจะไปกู้เนี่ยคุณจะเอาเงินกู้ออกมาแล้ววางโครงมันยังไงให้คุณได้ผลประโยชน์ทางด้านภาษีด้วยนะครับเพราะคือถ้าคุณเล่นเกมเป็นแล้วที่ปรึกษาทางด้านการเงินที่ปรึกษาทางด้านบัญชีคุณและที่ปรึกษาทางด้านภาษีคุณรู้เนี่ยเขาสามารถเอาเงินดอกเบี้ยที่คุณต้องเสียนะครับเงินต้นเวลาคุณหักจ่ายเนี่ยมาเป็นค่าลดภาษีในด้านอื่นๆได้มาหักลบเป็นค่าภาษีได้ซึ่งเราก็ต้องศึกษาเรื่องกฎหมายไทยนะครับซึ่งมาหักลดด้านภาษีได้แล้วคีย์คืออย่างนี้ครับเกมที่คนรวยเล่นคือทำยังไงเนี่ยให้คุณสามารถได้เงินกู้ที่ถูกภาษีโดยแล้วไม่ใช่เพียงอย่างเดียวครับแล้วสามารถเอาเงินกู้นั้นเนี่ยไปหักเป็นค่าทำให้ภาษีของคุณลดลงมาได้แล้วพอภาษีของคุณลดลงมาได้ไม่พอเอาเงินกู้นั้นไปซื้อทรัพย์สินที่สร้างกระแสเงินสดให้กับคุณนะครับนั่นคือเกมที่โรเบิร์ตพยายามพูดนะโรเบิร์ต คิโยซากินะครับพยายามพูดนั่นคือสาเหตุที่คุณเอริกเนี่ยเป็นหนึ่งนะครับในทีมของที่คือหนึ่งในหนึ่งในทีมคุณทอมวิไรท์ซึ่งเป็นที่ปรึกษานะครับทางด้านภาษีให้กับคุณโรเบิร์ต คิโยซากินะครับซึ่งแน่นอนให้เขาดูก่อนนะครับว่าคุณจะใช้เป็นส่วนลดทางด้านภาษียังไงแล้วถ้านักบัญชีคุณไม่รู้ก็พยายามจะปรึกษากับนักบัญชีหลายๆคน so if their CPA doesn't understand this so they need to talk to multiple CPA right to get the idea yes of course and actually maybe we can work out something maybe I would like to also help the people the Thai people to understand more about the financial statements because
this is universal. Actually, the concept is universal. Of course, the tax law in Thai is different from that in Hong Kong or in the United States, but the concept is the most important thing. And then I can assure that I can help people to understand more about the concept first, and then you can find a CPA and then bring your CPA to me. I can help you to teach them. Wow, man, I will bring my CPA to you. If he doesn't come, fuck him. I'm gonna fire him. Yeah. Okay. So เพราะฉะนั้นในที่นี้เนี่ยครับใช่ครับมีประโยชน์ something เลยใช่ครับผมก็เลยถามแล้วแต่ถ้าสมมตินักบัญชีเราไม่เก็ตตรงนี้ CPA เราไม่เก็ตคือเขาบอกงี้เขาบอกจริงๆมันมีวิธีที่เขาช่วยได้ครับแน่นอนกฎหมายภาษีบ้านเราอาจจะไม่เหมือนที่อื่นแต่คอนเซปต์นี้เนี่ยมันเป็นคอนเซปต์ที่ใช้ได้ทั่วโลกจริงๆคุณต้องเข้าใจคอนเซปต์นี้ก่อนนะครับแล้วไปแกะเรื่องภาษีตอนหลังนะครับให้นักที่ปรึกษานะครับ CPA หรือภาษีตอนหลังเนี่ยแต่คีย์คืออย่างนี้ครับคือถ้าคุณเนี่ยถ้านักบัญชีคุณไม่เข้าใจเนี่ยคุณเอริกก็บอกว่าสามารถเชิญมาคุยกับคุณเอริกได้เพราะคุณเอริกสามารถอธิบายคอนเซปต์ได้ครับแล้วประเด็นคือเขาอยากจะช่วยคนไทยเพราะเขาเชื่อว่าคอนเซปต์เนี่ยมันไม่ได้ต่างกันเยอะมากทั่วโลกใช้ได้เหมือนกันอาจจะต้องมาลงลึกเรื่องกฎหมายนิดนึงนะครับแต่ถ้า CPA คุณไม่เข้าใจมาคุยกับคุณเอริกได้บางอันอาจจะไม่เหมือน 100% แต่ถ้าคุณทำได้ 80-90% นี่แม่งก็สุดยอดมากๆนะครับและนั่นคือสิ่งที่ผมบอกเดี๋ยวผมจะเอา CPA ผมมาหาคุณเอริกด้วยถ้าเขาไม่ทำตามก็ไม่ต้องอยู่กับบริษัทเราครับเชิญออกได้นั่นคือสิ่งที่ผมบอกไล่ออกครับคีย์คือโอเคนะครับ and thank you for that and when you talk about this what I think this is like I call it triple because you're using loan to buy assets once you're getting cheap loan you're reducing the tax and you're getting assets that have cash flow to you so it's a crazy the thing is why isn't a lot of people doing this? Yeah, I would think that is first of all this is the lack of financial educations in the world, and also in traditional school, and this is the first reason. And the second reason is that we are taught to stay small. We are taught, we can just accept what the societies or what the governments gave us, and this is the second reason. But we have to switch our mind to a BI mindset, ESBI, right? So we want to be a BI, we have to be in the BI, and then we need to think like a BI. And we are taught to be an employee only. And some of us are very lucky that we are going to start our own business as a small business, self-employed person. But the point is, we are still on the E or S, not the B and I. But Robert Kiyosaki, Tommy Wright, Warren Buffett, they are all on the BI side. And what they are thinking is like use the BI mindset to think. And this is what I think many people, they just cannot accommodate that kind of thinking. Even for many people, often in Hong Kong also, they are afraid to borrow money from the bank because they said, I need to repay the loan, I need to pay the interest. They are focused on this part, but they are not focusing on how they are going to use the money to make more money. Yeah. แล้วคีย์คือเขาบอกอย่างนี้ครับคือผมก็เลยถามทำไมถึงมันเป็นอย่างนี้ทำไมถึงคนส่วนมากไม่เข้าใจถึงคอนเซ็ปต์นี้เข้าไม่ถึงเขาบอกว่าคีย์คือมี 2-3 อย่างหลักๆอันแรกเลยคือโลกนี้คนส่วนมากไม่ค่อยมีความรู้ทางการเงินเท่าไหร่นะครับใครเห็นบ้างคนส่วนมากไม่ค่อยมีความรู้ทางการเพราะโรงเรียนไม่ได้สอนเหมือนที่คุณโรเบิร์ตพูดนะครับแล้วคนส่วนมากถูกปลูกฝังมาให้เล่นเล็กๆอยู่แค่นั้นหาเงินไปเรื่อยๆแล้วประเด็นคือระบบการหาเงินทำงานเนี่ยมันเป็นระบบทาสยุคใหม่นะครับถ้าคุณศึกษาลึกๆเนี่ยคีย์คือสังคมปลูกฝังให้คุณอยู่เล็กๆไงแล้วเหมือนในคอนเซปต์การเงิน4ด้าน ESBI คนส่วนมากคิดแบบ E กับ S จริงๆเขาไม่เข้าใจคอนเซปต์ B กับ I นะครับแต่คุณเนี่ย Warren Buffett Robert Kiyosaki เขาคิดแบบ B กับ I แล้วมันไม่ได้แค่ในเอเชียครับที่ฮ่องกงก็เป็นที่สหรัฐก็เป็นนะครับคนส่วนมากไม่ค่อยกล้ากู้เท่าไหร่นะทั้งนั้นที่เงินมันถูกแล้วเราไม่ได้บอกให้กู้ซีซัวนะครับคุณต้องมีแผน and the thing is I just want to make clear we are not telling people to go out and just get loan it's dumb if you don't have a plan and you don't know what you're doing, don't do it. It's sometimes some people do too much leverage on that. You get what I mean? Yeah. Oh yeah, sure, of course. I'm not. Let's make it clear. We are not telling you to just go out to borrow the loans and then to spend it or to
without any planning or without any purpose. You need to have planning. You need to have a purpose, and the purpose is that to create more wealth. This is the purpose. It's not borrowing the money to spend it, and then you just buy some luxury goods or go travel. Not now, but don't spend it. Do invest it. And if you know how to do it, actually you can get infinite return from these kind of loans during these difficult times even. นะครับก็คือสิ่งที่ผมกำลังบอกว่าเราไม่ได้บอกให้ไปกู้ซีซัวนะครับคือกู้แล้วเอาไปใช้จ่ายนะครับโดยไม่มีการวางแผนไม่มีจุดประสงค์อย่างแท้จริงเนี่ยอย่าทำนะครับมันต้องศึกษาคือจุดประสงค์สำคัญมากๆที่คุณเอบอกคือการสร้างทรัพย์สินหรือสร้างความมั่งคั่งใช้เงินถูกในการสร้างความมั่งคั่งยังไงแล้วนี่คือสิ่งที่ผมเสริม Apple ยังทำเลยครับ Apple มีเงินเก็บเยอะมาก 200,000 กว่าล้านแต่เขาไม่เอาเงินเข้าประเทศตัวเองครับเพราะเงินอยู่นอกประเทศถ้าเข้าโดนเสียภาษีเยอะเขาเลยยังกู้เพราะกู้มันถูกนะครับแต่คือจุดประสงค์ต้องชัดเจนคือสร้างทรัพย์สินนะครับแล้วถ้าคุณเข้าใจหลักการตรงนี้เนี่ยนะคุณจะสามารถสร้างผลตอบแทนแบบไร้ขีดจำกัดได้เพราะมันไม่ได้ใช้เงินคุณนะครับอย่างแท้จริงอย่างจริงจังเลยแต่นั่นคือเกมที่คนรวยเล่น so Eric if they want to get like I mean any like I think that's really good I love it anything to say more anything to say like anything to add before we wrap it up and I want people to be able to contact you or if they want to follow you and we'll invite you back I love this we're going to invite you to Thailand for sure and I want you to work with my CPA like I'm tired of playing this fucking ENS game yeah hello you there คุณเอริกอยู่ดีก็หายไปนะครับคุณเอริกอยู่ไหม hello นะครับก็คือผมถามคุณเอริกนะครับเดี๋ยวรอแกกลับมานะครับเพราะเดี๋ยวแกก็คงกลับมาคือผมถามคุณเอริกว่ามีอะไรสุดท้ายไหมก่อนที่เราจะสรุปจบเนี่ยคือแล้วเดี๋ยวเราจะเชิญคุณเอริกมาอีกนะครับผมคิดว่าสิ่งที่คุณเอริกแชร์มันมีประโยชน์มากๆนะครับแล้วผมถ้ามีประโยชน์ผมอยากให้กดบวก1มารัวๆครับบวก1มารัวๆถ้าฟังถึงตอนนี้มีประโยชน์นะครับบวก1มารัวๆแล้วเดี๋ยวคุณเอริกอาจจะค้างนิดนึงนะครับเดี๋ยวคงกลับมาแต่ขอบคุณมากครับคุณเบียร์นะครับคุณเอริกเดี๋ยวกลับเข้ามาแต่คือสิ่งที่เราพยายามพูดเนี่ยคือสิ่งที่เราอยากจะให้เก็ตเนี่ยคือผมจะให้คุณเอริกส่งท้ายแล้วเดี๋ยวผมจะให้คุณสามารถติดตามคุณเอริกได้นะครับแล้วผมจะเชิญคุณเอริกมาไทยครั้งอาจจะสัมภาษณ์อีกครั้งนึงด้วยซ้ำไปนะครับเพื่อเจาะลึกทางด้านภาษีกับการกู้นะครับแล้วเอาคนไทยที่แบบรู้เรื่องนี้มาคุยด้วยใครคิดว่าน่ามีประโยชน์บ้างถ้ามีประโยชน์นะครับก็ยังพิมพ์บวก1มานะครับแล้วเดี๋ยวรอคุณเอริกเข้ามานะครับเดี๋ยวรอคุณเอริกเข้ามานะครับแต่อย่างที่บอกครับคือถ้าสรุปสิ่งที่นะครับคุณเอริกพยายามพูดเนี่ยคือคนสามารถเข้าถึงแหล่งเงินที่ถูกได้แต่คุณต้องเข้าใจเกมที่คนรวยเล่นนะครับแล้วเรื่องภาษีนะครับเพราะเงินในยุคนี้เนี่ยนะครับมันคืออะไรครับคือ Sorry คือหนี้คือภาษี yeah finally you're back and you look sorry the internet is internet sucks sorry about that yeah. no worries okay. So my point is this. Anything you want to say before we wrap it up, and I want people to be able to follow you, and I'll invite you back to Thailand for sure. I want you to work with my CPA at least, and I'm tired of playing ES like playing like a fucking ENS. I want to be BNI. So any last word? Yeah. Okay. Yeah. I would say during this difficult times, it is time for us, even for myself, to reveal. On the financial side, because I'm an accountant, so I would recommend you to review the financial statements on the financial side. If you haven't done it before, so it is a perfect timing to do so. If you have this habit of reviewing it, good. Just keep digging inside and see what you can do, because income, expenses, assets, and liabilities, all these fourแล้วก็หายไป นะครับโอเคเพราะเดี๋ยวแกคงกลับ get มา more wealth and less taxes. Okay? Yeah. Okay. So คือเขาบอกว่าสิ่งที่ผมถามมีอะไรสุดท้ายก่อนที่เราจะสรุปจบไหมแล้วผมอยากให้คุณติดตามคุณเอริกด้วยนะครับแล้วไม่ใช่แค่นั้นคือผมก็จะเชิญคุณเอริกมาไทยเพิ่มเติมนะครับเพื่อมาแชร์เพิ่มเติมเพราะผมเองก็อยากจะให้เขาคุยกับผมต้องหาคนที่เข้าใจเรื่องนี้เพื่อให้ทีมงานผมหรือให้นะครับนักบัญชีผมเข้าใจเรื่องนี้เพราะฉะนั้นในที่นี้วิธีที่ง่ายๆเนี่ยทำได้คือ
กลับไปทบทวนงบการเงินครับให้ลงลึกถ้าคุณทำอยู่แล้วลงลึกมากกว่านี้อีกหรือถ้าไม่ได้ทำเนี่ยให้เริ่มทำครับอย่างน้อยดูง่ายๆก่อนครับรายได้รายจ่ายทรัพย์สินหนี้สินนะครับ someone is like someone saying he likes the toy behind you awesome นะครับนะครับก็คือดูทรัพย์สินหนี้สินค่าใช้จ่ายแล้วก็ดูให้มันชัดเจนครับรีวิวทำมันทุกเดือนครับคีย์คือการที่คุณแค่ทำมันเนี่ยมันจะทำให้คุณเห็นอะไรต่างๆที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อนแล้วมันคือจุดเริ่มต้นครับ and Eric how do they follow you how do they get to know you you can I can send you my Facebook page so that they can follow me yep okay เดี๋ยวคุณ Eric จะส่ง Facebook page สามารถไปติดตามคุณ Eric ได้นะครับแล้ว and I'll invite you again I love what you're sharing I like it and the thing is like new money is all about debt tax right debt and tax right exactly yeah debt and tax actually many people are afraid of these two things but if you are a BI you will love them because these two things debt and taxes can help you get richer yeahคือเขาบอกคือผมเลยบอกอย่างนี้ครับเขาบอกเงินยุคใหม่จริงๆคือหนี้สินแล้วก็ภาษีนะครับแต่คนส่วนมากกลัวทั้งหนี้สินแล้วกลัวทั้งภาษีแต่ถ้าคุณศึกษาเรื่องนี้หรือหาผู้เชี่ยวชาญด้านนี้มีที่ปรึกษาเรื่องนี้หรือเข้าใจเรื่องนี้อย่างแท้จริงมันจะทำให้คุณรวยเพราะเงินยุคใหม่เนี่ยเงินถูกคือหนี้นะครับแล้วคุณภาษีค่าใช้จ่ายที่ใหญ่สุดถ้าคุณสามารถหาแหล่งเงินถูกได้นะครับลดค่าใช้จ่ายทางภาษีได้แล้วสร้างทรัพย์สินให้มีกระแสเงินสดได้โดยใช้หนี้เนี่ยคุณจะสามารถประสบความสำเร็จได้นะครับนั่นคือเขาบอกเงินยุคใหม่คือหนี้สินกับภาษีแต่คนส่วนมากกลัวมันแทนที่จะพยายามเข้าใจมันหรือหาคนที่ช่วยเข้าใจนั่นคือสาเหตุผมมีเพื่อนคุณเอริกเพราะคุณเอริกเข้าใจเรื่องนี้นะครับแล้วจะเชิญเขามาประเทศไทยนะครับหวังว่าผมเชื่อวันนี้โคตรมีประโยชน์ผมเองโคตรชอบโคตรสนุกเลยนะครับแล้วประเด็นคือนะครับก็นะครับถ้ามีประโยชน์พิมพ์บวก1เข้ามานะครับบวก1เข้ามานะครับโอเค so Eric thank you very much I love it the new money you're welcome thank you debt and tax and a lot of people are afraid of if you study about it you know that's how the rich people play and love it can you show your shirt I like your shirt right now yeah sure yeah the rich do not work for money love it คนรวยไม่ได้ทำงานเพื่อเงินโรเบิร์ตเชลซากิในกรุงเทพเป็นเสื้อของบริษัทเราท่านเชิญโรเบิร์ตมาไทยนะครับเพราะฉะนั้น thank you bro thank you and I'll invite you again thank you to talk to you more about this and you said that you can help people with the CPA right please let me know how you can นะครับอย่างที่คุณเอริกบอกจะช่วยเรื่อง CPA ได้ด้วยเนี่ยคีย์คือนะครับเดี๋ยวเขาจะแชร์มาว่าจะช่วยยังไงได้แล้วเดี๋ยวผมจะแชร์ให้ทุกคนต่อเนื่องนะครับแล้วผมจะเชิญเข้ามาสัมภาษณ์อีกแน่นอนนะครับผมอยากคือ I have this idea I might invite you and one CPA from Thailand or loan expert so that she can coordinate with you like I mean and we can go in and talk about like what's the loan now sure. yeah so ผมมีไอเดียนึงคือเดี๋ยวผมจะเชิญผู้เชี่ยวชาญไทยคุณเอริกแล้วก็ผมเนี่ยมาสัมภาษณ์กันนะครับแล้วคุยถึงเงินกู้ในประเทศไทยทำอะไรได้บ้างตอนนี้เป็นยังไงบ้างให้รู้ความจริงกันไปเลยแล้วคุณเอริกแนะนำกันยังไงได้บ้างนะครับถ้าคุณคิดว่าเป็นไอเดียที่ดีพิมพ์ไอเดียดีแล้วผมอาจจะจัดไลฟ์นั้นขึ้นมาแบบไม่มีค่าใช้จ่ายให้คุณค่าสุดๆนะครับเพราะฉะนั้นในที่นี้นะครับอย่างที่บอกขอบคุณมากๆทุกคนครับแล้วก็พบกันใหม่นะครับในโควิดซีรีส์หน้าอาทิตย์หน้าผมมีเซอร์ไพรส์สุดๆผมเชิญแขกรับเชิญ2คนมาครับระดับโลก2คนนะครับอันนี้คือระดับโลกอย่างแท้จริงครับคนนึงคืออาจารย์ผมอีกคนนึงนะครับผมยังอุบไว้ก่อนแต่คนนี้คือระดับโลกอย่างแท้จริงครับผมกว่าจะได้เข้ามาได้เนี่ยเลือดน้ำตาแทบกระเด็นนะครับแต่ไปทำมาได้เพื่อคุณครับเพราะในที่นี้เนี่ยนะครับบางคนบอกเขาอยากได้ของฟรี fuck you นะครับนี่คือเราจัดให้เราให้อย่างแท้จริงนะครับเพราะในที่นี้ขอบคุณมากๆครับแล้วพบกันบูมนะครับเราพบกันครับสวัสดีครับ thank you Eric thank you love you you're welcome thank you take care thank you bye ผมเชื่อว่าวิดีโอหลายอันมีประโยชน์มากๆคุณอยากได้มันแบบนี้ส่งตรงมาหาคุณเกือบทุกวันเนี่ยผมแนะนำครับให้กด subscribe แล้วกดกระดิ่งผมทำวิดีโอแบบนี้ลงเกือบทุกวันเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากได้วิดีโอแบบนี้และอื่นๆอีกมากมายให้ความรู้แบบนี้เนี่ยคุณอยากได้มันแบบนี้นะครับกด subscribe แล้วกดกระดิ่งแล้วพบกันครับ